ผัดกระเพราดีหรือซูชิดีวัดดีหรือศาลเจ้าดีกระสือดีหรือกับป่าดีมอไทยดีหรือมอญี่ปุ่นดีวันนี้ทุกคนสงสัยกันหรือเปล่าว่ามอไทยกับมอญี่ปุ่นเนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะแล้วก็แบบไหนเนี่ยเหมาะกับคนแบบไหนมากกว่าเนาะวันนี้เนี่ยเรามีคำตอบก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ขอเกริ่นก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยเราเป็นนักศึกษาปี3เนาะเรียนอยู่ในมหาลัยที่ชื่อว่า Ritsumei Kang Asia Pacific University ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดโออิตะประเทศญี่ปุ่นแต่ว่า 4-5 ปีก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยเรียนอยู่ที่มหาลัยมหิดลแคมปัสอยู่ที่พญาไทเนาะคณะวิทยาศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์ประกันภัยเป็นภาคอินเตอร์เนาะก็ด้วยประสบการณ์ตรงนี้นี่แหละเราก็เลยอยากจะมาพูดให้ทุกคนได้ฟังว่าความต่างระหว่างมหาลัยไทยกับมหาลัยญี่ปุ่นเนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะโดยภาพรวมเนี่ยเราก็จะพูดถึงความต่างทั่วไปเนาะที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละแล้วก็ความต่างเชิงลึกในเรื่องของการเรียนเนาะระหว่าง2มหาลัยนี้นะเรามาเริ่มในเรื่องของความต่างทั่วไปที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วก่อนดีกว่าจะเป็นในเรื่องของการรับน้องยูนิฟอร์มแล้วก็การฝึกงานเนาะก็ในเรื่องของการรับน้องเนี่ยแน่นอนว่ามหาลัยไทยแทบจะทุกมหาลัยเนี่ยจะบังคับให้นักศึกษาปี1เนี่ยต้องเข้าร่วมกิจกรรมรับน้องเนาะแล้วก็เรามองว่ามันเป็นอะไรที่มีประโยชน์อยู่ระดับหนึ่งเลยเนาะเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการลดความประมาทในช่วงแรกเนาะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเพิ่มความผูกพันที่มีต่อสถาบันที่มากขึ้นเนาะแต่ว่ามหาลัยญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่มีการรับน้องนะแต่จะมีสิ่งที่เรียกว่าชินนิวเซออริเอนเทชันซึ่งคล้ายๆกับguidance session เป็นการอธิบายเป็นการพูดให้นักศึกษาฟังว่าวิธีการใช้ชีวิตในมหาลัยเนี่ยมันจะต้องทำยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะซึ่งเรามองว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะว่าแบบเรื่องแบบนี้มันค่อนข้างง่ายเนาะเราก็สามารถมาศึกษาเองได้แค่เข้าร่วมไปงั้นๆเนาะตอนที่เราอยู่ปี1ซึ่งเราก็มองว่าการที่ไม่มีการรับน้องเนี่ยในมอญี่ปุ่นเนี่ยมันลดความผูกพันที่มีต่อสถาบันจริงๆเนาะต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของยูนิฟอร์มแน่นอนว่าแทบจะทุกมหาลัยในไทยเนี่ยก็จะบังคับให้นักศึกษาใส่ชุดนักศึกษาไปเรียนถูกปะแต่ว่าที่ญี่ปุ่นนี่ก็คือจะไม่บังคับเนาะจะใส่อะไรไปเรียนก็ได้จะคอสเพลย์ไปเรียนก็ได้จะใส่จีวรไปเรียนก็ได้จะใส่ก็คือที่มอญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความอิสระในเรื่องของการแต่งตัวสูงเนาะคือจะใส่อะไรไปเรียนก็ได้เลยแต่ว่าไม่ใส่อะไรไปเรียนนี่ไม่ได้นะ เขาอาจจะมองว่าเราเป็นคนบ้าแล้วเราอาจจะโดนจับได้ก็ส่วนตัวเนี่ยเราชอบฝั่งญี่ปุ่นมากกว่านะเพราะว่าเราชอบอิสระในการแต่งตัวเนาะสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการฝึกงานเนาะก็แน่นอนว่าแทบจะทุกมหาลัยในไทยเนี่ยจะสนับสนุนให้นักศึกษาเนี่ยไปฝึกงานเนาะในช่วงปี3ปี4ก่อนที่จะหางานเนี่ยก็แทบจะทุกมหาลัยแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็คือจะไม่มีการบังคับเลยนะก็คือใครอยากฝึกก็ได้ไม่อยากฝึกก็ได้แล้วแต่คนเลยแต่ส่วนใหญ่นักศึกษาส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ยก็จะเลือกที่จะหาฝึกกันเองเนาะเพราะว่ามันมีความสำคัญมากเลยต่อการหางานก่อนเรียนจบเนาะก็นี้ก็จะเป็นความต่างหลักๆ3เรื่องเนาะที่เราได้ไปเรียนรู้มาแล้วก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่ามันต่างมันประมาณนี้เนาะถัดมาก็จะเป็นความต่างหลักเชิงลึกในเรื่องของการเรียนโดยเฉพาะเลยนะก็เราขอเริ่มที่มหาลัยมหิดลก่อนแล้วกันเท่าที่จำได้เนี่ยตอนนั้นก็แบบอารมณ์แบบว่าสมมติคาบนึงถูกปะเราก็เข้าไปเรียนแล้วก็มีอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ครูสอนภาษาอาจารย์คนไทยเนาะแล้วก็สอนเป็นภาษาอังกฤษเนาะเพราะเราเรียนภาคอินเตอร์แล้วเราก็นั่งอยู่กับเพื่อนคนไทยถูกปะแล้วก็เพื่อนคนอื่นอาจจะแบบไม่สนใจเรียนจะคุยเรื่องอื่นเล่นเรื่องอื่นก็แล้วแต่เขาเนาะแล้วก็มันก็จะลงประมาณนั้นถูกปะแล้วก็แบบถ้าใครมีคำถามสงสัยก็ยกมือถามอะไรประมาณนี้เท่าที่เราจำได้เนี่ยนักศึกษาส่วนใหญ่ก็จะใช้ iPad กับ Apple Pencil เนาะในการจดเลคเชอร์แล้วก็แบบอารมณ์แบบเรียนเสร็จแล้วก็พักเที่ยงอย่างเงี้ยแต่ละคนก็จะไปนั่งจับกลุ่มกันตามโต๊ะต่างๆเนาะแล้วก็แบบคุยไปเรื่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องอื่นๆในชีวิตแล้วพอเรียนเสร็จแต่ละคนก็กลับบ้านวันไหนที่แบบไม่มีเรียนหรือว่าเรียนน้อยแต่ละคนก็อาจจะไปแบบเข้าชมรมไปทำกิจกรรมชมรมนู่นนี่นั่นหรือว่าไปเล่นกีฬาหรือว่านัดกันไปอ่านหนังสือหรือว่าเล่นเกมหรือว่าไม่ทำอะไรเลยนอนอยู่บ้านเฉยๆอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะสำหรับมหาลัยที่ไทยทีนี้ตัดมาทางฝั่งของญี่ปุ่นก็จะมีความคล้ายๆกันนะในช่วงแรกก็คือแบบเราก็เข้าไปในคาบใช่ปะก็ไปนั่งฟังอาจารย์เลคเชอร์แต่ว่าทีนี้อาจารย์เนี่ยจะไม่ใช่แค่อาจารย์ญี่ปุ่นนะเป็นอาจารย์มาจาก
หลายๆประเทศเลยไม่ใช่แค่มหาลัยเรานะมหาลัยอื่นก็จะอารมณ์คล้ายๆกันอย่างเช่นของมหาลัยเราเนี่ยนอกจากอาจารย์ญี่ปุ่นก็จะมีอาจารย์จากอังกฤษอเมริกาออสเตรเลียเยอรมันหรือแม้แต่อาจารย์คนไทยก็มีนะเราก็ว่ามันหลากหลายดีรวมไปถึงนักศึกษาด้วยนักศึกษาก็มาจากหลายประเทศเหมือนกันถ้าอ้างอิงจากเว็บของมหาลัยที่เราเรียนเนี่ยชาติทั้งหมดที่รวมกันได้นี่ก็จะขึ้นไปถึง119ชาติเลยนะซึ่งด้วยตรงจุดนี้นี่แหละทำให้เวลาเราเรียนหรือว่าตอนที่เราคุยกับเพื่อนที่นั่งข้างๆเนี่ยเราก็จะใช้เป็นภาษาอังกฤษตลอดนะหรืออาจจะใช้ภาษาญี่ปุ่นบางครั้งถ้าแบบเรานั่งเรียนกับเพื่อนญี่ปุ่นเนาะหรืออาจจะใช้ภาษาไทยถ้าเรานั่งเรียนกับเพื่อนคนไทยอะไรประมาณนั้นแล้วก็นอกจากนี้เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่านักศึกษาส่วนใหญ่ก็จะใช้แล็ปท็อปในการจดเลคเชอร์มากกว่า iPad แล้วพอแบบพักเที่ยงเรียนเสร็จใช่ปะก็จะคล้ายๆกับของไทยเลยก็คือแบบไปที่โรงอาหารแล้วก็ไปนั่งจับกลุ่มคุยกันแบบเรื่องนู่นนี่นั่นปกติเลยแล้วพอเรียนเสร็จเนี่ยแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปทำเรื่องที่ตัวเองชอบนะอย่างแบบบางคนก็ไปนั่งห้องสมุดอ่านหนังสือต่อบางคนก็ไปเข้ายิมบางคนก็ไปเล่นกีฬาบางคนก็ไปทำกิจกรรมชมรมต่างๆหรือบางคนไม่อยากทำอะไรก็แค่แบบอยากกลับบ้านไปพักผ่อนหรือบางคนก็ไปทำงานพิเศษก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับของทางฝั่งญี่ปุ่นโอเคก็อ้างอิงจากที่พูดไปเนี่ยทุกคนก็อาจจะสังเกตเห็นความแตกต่างที่มีความคล้ายกันเนาะระหว่าง2ฝั่งได้อยู่งั้นเรามาเริ่มกันที่อาจารย์ก่อนเลยดีกว่าอาจารย์เนี่ยแน่นอนว่าถ้าที่ไทยเนี่ยก็จะมีแต่อาจารย์คนไทยเนาะเป็นกรณีที่พิเศษมากเลยนะที่จะมีอาจารย์ต่างชาติเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นของทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่แค่มหาลัยเราแต่ว่าจะรวมไปถึงมหาลัยอื่นด้วยที่จะประกอบไปด้วยอาจารย์จากหลายๆประเทศเนาะก็จากที่เราพูดไปตะกี้รวมไปถึงนักศึกษาด้วยถ้าเป็นของทางฝั่งไทยนักศึกษาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยถูกปะแต่ว่าถ้าเป็นของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยนักศึกษาก็จะมาจากหลายประเทศเหมือนกันซึ่งในตรงจุดนี้เนี่ยมันมีความสำคัญมากเลยนะเรามีเรื่องหนึ่งที่เราเรียนรู้แล้วก็เราอยากจะมาบอกก็คือในเรื่องของความสนิทสนมกับเพื่อนแล้วก็อาจารย์ถ้าเป็นในตัวของมหาลัยไทยเนี่ยเราว่าช่วงแรกเนี่ยแบบเพิ่งเคยเจอหน้าอาจารย์เจอเพื่อนครั้งแรกเพิ่งเคยได้คุยกันเราอาจจะแบบสนิทกับคนอื่นๆยากหน่อยเนาะแต่ว่าพอได้เจอกันบ่อยๆคุยกันบ่อยๆเราจะเริ่มแบบสนิทมากขึ้นจนถึงขั้นแบบรู้สึกว่าเหมือนเราสนิทกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วเลยแต่ว่าถ้าเป็นในฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยเรารู้สึกว่าช่วงแรกเนี่ยเราจะสนิทกันง่ายมากเลยนะอารมณ์แบบเราใช้ภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอารมณ์แบบเฮ้ยเราเจอก็แบบhey what's up คอนนิชิวะแบบนี้มันจะมีความแบบเราจะรู้สึกสนิทเขาง่ายแล้วแบบคุยเรื่องนู่นนี่นั่นได้ง่ายแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเราจะไม่สามารถสนิทกับเพื่อนที่เรารู้จักเนี่ยได้ลึกขนาดนั้นถ้าเทียบกับเพื่อนที่อยู่ที่ไทยเนาะอารมณ์แบบว่าเรารู้จักหลายคนแต่ว่าเราไม่ได้สนิทขนาดนั้นอะไรประมาณนั้นน่ะถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของภาษาเนาะก็แน่นอนว่าที่มหาลัยไทยเนี่ยก็ใช้ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเป็นหลักแต่ว่าที่มหาลัยญี่ปุ่นเนี่ยก็ใช้ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะทุกคนเพื่อผิดภาษาญี่ปุ่นเป็นหลักเนาะส่วนในเรื่องทั่วไปไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศการเรียนpresentation group discussion แล้วก็workshop หรือแม้แต่การสอบเนี่ยเรามองว่ามันค่อนข้างมีความคล้ายกันมากเลยนะของทั้ง2ฝั่งแทบจะหาความแตกต่างไม่ได้เลยแล้วก็อย่างหนึ่งในเรื่องของการใช้ ChatGPT ในการเรียนเนี่ยเรามองว่ามันค่อนข้างที่จะ common มากเลยนะของทั้ง2ฝั่งโอเคนี่ก็จะเป็นความแตกต่างหลักๆเนาะเกี่ยวกับการเรียนทั้งของฝั่งมหาลัยไทยแล้วก็มหาลัยญี่ปุ่นทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่คำถามที่ว่าแล้วฝั่งไหนเนี่ยเหมาะกับคนแบบไหนมากกว่าเราอยากจะบอกก่อนว่าแน่นอนว่าการเลือกมหาลัยที่เราเรียนเนี่ยมันก็สำคัญถูกปะแต่มันก็ไม่สำคัญมากไปกว่าการเลือกคณะที่เราเรียนคือเราต้องเลือกคณะที่เราเรียนก่อนถูกปะแล้วก็เลือกมหาลัยทีหลังแต่ว่าถ้าเราจะมาพูดถึงแค่ตัวมหาลัยเฉยๆเนี่ยโดยไม่คำนึงถึงตัวคณะที่เราเรียนเนี่ยก็คงจะสรุปได้ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้สนใจเรื่องการรับน้องเท่าไหร่อยากมีอิสระในการแต่งตัวในการฝึกงานอยากฝึกทางด้านภาษาแล้วก็อยากมีประสบการณ์การทำงานต่างประเทศแน่นอนว่าการเลือกมาเรียนมหาลัยในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์กว่านะแต่สำหรับใครที่อยากรับน้องอยากเป็นรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันนั้นๆไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบบการใส่ชุดนักศึกษาแล้วก็การบังคับการฝึกงานแล้วก็อยากจะแบบมีเพื่อนที่สนิทกันมากแบบเรียนจบไปแล้วก็ยังติดต่อกันอยู่แล้วก็อยากมีคอนเนคชันที่ไทยแน่นอนว่าการเลือกเรียนในมหาลัยไทยก็จะตอบโจทย์มากกว่าเนาะสุดท้ายนี้เนี่ยเราก็อยากจะบอกว่าการเลือกมหาลัยนี่มันก็สำคัญเนาะเพราะว่ามันจะส่งผลต่อคนที่เราอยากเป็นในอนาคตมากเลยแต่ว่า
มันก็ไม่สำคัญไปมากกว่าการเลือกคณะที่เราเรียนเนาะแต่ว่าเราก็อยากให้ทุกคนลองนึกว่าเราอยากทำอะไรที่ไหนอยากเป็นคนแบบไหนอยากอยู่กับใครอยากคุยกับใครอยากทำอะไรพอเรานึกเรื่องนี้พวกนี้ได้แบบชัดเจนในหัวแล้วเนี่ยสุดท้ายเดี๋ยวไอ้มหาลัยที่ใช่เนี่ยมันก็จะมาตอบโจทย์เราเองทีหลังเนาะแล้วก็มองว่าการเลือกคณะให้ตายไงมันก็สำคัญก่อนแต่ว่าคลิปนี้เราแค่อยากมาอธิบายความแตกต่างระหว่างมหาลัยไทยแล้วก็ญี่ปุ่นเนาะจากประสบการณ์ตรงที่เราได้ผ่านมาเราก็อยากให้คลิปนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเนาะก็ถ้ามองว่าข้อมูลในคลิปนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ก็อาจจะฝากกดไลค์ด้านล่างหน่อยเนาะหรือแบบใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรที่แบบอยากรู้ซึ่งเราอาจจะลืมพูดไปในคลิปนี้เนี่ยก็พิมพ์ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เนาะถ้าแบบว่าเราลืมพูดเรื่องนี้เดี๋ยวเราไปอ่านแล้วก็เดี๋ยวมาตอบให้เท่าที่จะตอบได้เนาะก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละดูเสร็จแล้วอย่าลืมมากินขนมโตเกียวกันนะ เจอกัน